นานมาแล้วณดินแดนอโพเลียนถัดจากสวนแห่งแม่น้ำสี่สายที่นั่นมีเมืองเก่าแก่อยู่ในแคว้นอแบดดอนชื่อของมันเป็นภาษาโบราณว่านอยเครสแต่ลักซ์ผู้ชาญฉลาดในการพูดและเล่นคำได้เปลี่ยนชื่อใหม่ที่แปลว่าไม่ถูกสาปเป็นนอร์ c เครสแม้ว่าบางคนจะคิดว่ามันเป็นเพียงความหวังลมๆแรงๆเพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่ถูกสาปอย่างแท้จริงด้วยการผุพังตลอดเวลาทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำงานตลอดไปเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเวลาผ่านไปจากปีเป็นศตวรรษเมืองใหญ่ขึ้นผู้คนเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งกรรมกรผู้ปกครองเมืองคือเหล่าผู้คุมซึ่งก็คือลูกหลานของลักซ์นั่นเองเหล่าผู้จัดการที่ฉลาดควบคุมเมืองโดยเฝ้าระวังให้เหล่ากรรมกรทำงานตามหน้าที่และตารางตลอดเวลานายดื้อดันทุรังคนต่อไปคริสเตียนสอแสวงคนต่อไปโอ้ไม่มีงานต้องทำมากมายดังนั้นความวุ่นวายจึงได้บังเกิดขึ้นเมื่อพบว่าไม่มีคนหายไปคนหนึ่งอะไรนะ ถอยออกมาเดี๋ยวนี้อีกหน่อยแล้วก็ โอ้อะไรกันนี่ ดึงมันลงมาแล้วเผาทิ้งซะเผาให้หมดอย่าให้เหลือเร็วๆเข้าผู้คุม6มาใกล้จะถึงแล้วและถ้าเป็นฉันจะระวังให้มากไม่มีทางที่จะให้มันมาเปื้อนโดนตัวฉันนี่เขาเหรอใช่เขานี่แหละนายศรัทธาเบิกทางเฮ้ยคนอะไรบ้าชะมัดโทษเขาไม่ได้หรอกที่จะฝันนะใช่ไหมเจ้าดื้อถึงเขาจะดูบ้าก็เถอะถ้าเขายังไม่ตายอะนะมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่โง่พอจะออกไปเสี่ยงอยู่นอกเขตแดนฉันเคยบอกแล้วไงการฝ่าฝืนกฎไม่เคยมีอะไรดีไม่มีสักอย่างเขาออกไปนอกเขตเหรอเขาไปที่นั่นจริงๆเหรอใช่ทุกคนก็รู้ว่าข้างนอกนั่นมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความตายใช่ไหมแกชื่ออะไรคริสเตียนครับท่านผมหมายถึงคริสเตียนครับท่านผู้คุมแกคงไม่อยากเป็นเหมือนไอ้ศรัทธาเบิกทางนะใช่ไหมไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันฟั่นเฟือนได้ขนาดนั้นไม่แน่นอนไม่มีทางไม่มีวันดีทำลายให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวรูปทุกใบกระดาษทุกแผ่นแล้วก็แกครับผมนายท่านฉันมีงานให้แกทำครับผมนายท่านเย้ย
นายศรัทธาเบิกทางคิดอะไรของเขานะ ฉันอยากรู้จริง มีคนเคยพูดไว้ว่า ไม่เคยมีใครเจอหนังสือ มีแต่หนังสือเจอคนที่จะอ่านมัน และมันก็กำลังเกิดขึ้นกับคริสเตียน เขาเริ่มอ่าน และอ่าน แล้วก็อ่าน เขาไม่สามารถละสายตาจากมันได้ เขาอ่านหนังสือเล่มนั้นตลอดทั้งคืน และตลอดทั้งวัน ในวันต่อๆมา ยิ่งเขาอ่านมากเท่าไหร่ ความกังวลในความถูกต้องก็ยิ่งเติบโตจนกลายเป็นภาระหนักที่ทับถมจิตใจเขา คริสเตียนอ่านเจอสิ่งที่เขาไม่เคยจินตนาการได้มาก่อน ความเมตตาปราณีที่เขาไม่เคยสัมผัส ความผิดพลาดที่ต้องได้รับการแก้ไข การกำเนิดของเมืองที่เขาอยู่ และสิ่งที่กำลังจะมาถึง สงครามเหรอ ๆ เราต้องออกไปจากที่นี่นะคริสเตน่า มันบอกว่าอย่างนั้นในนี้ ผมเชื่อสิ่งที่บอกในนี้ แล้วสงครามก็จะทำลายเมืองนี้ทั้งเมืองอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น เราจะต้องหนีไปที่ เมืองเจิดจรัส เมืองแห่งแสงสว่าง เมืองแห่ง ก็แค่หนังสือคริสเตียน ถ้าคุณได้อ่านมัน คุณจะเข้าใจ มันมีเหตุผลนะอ้อโอ้ น่าเชื่อถือเหรอ คุณจะขอให้ฉันกับลูก ตามคุณ ไปนอกเขตนั้นเหรอ ไม่คริสเตียน มันไม่มีอะไรที่เชื่อถือได้ ไม่มีเลย ตั้งแต่คุณเริ่มอ่านหนังสือนั่น คุณเริ่มจะเหมือนคนเสียสติมากขึ้นทุกที เมืองจะถูกทำลาย เมืองจะลุกเป็นไฟ มันแย่มากสำหรับฉันกับลูกที่ต้องเห็นคุณในสภาพที่แย่แบบนี้หลังกงและ ภาระนี่ ภาระอะไรกันคริสเตียน คุณไม่เหลืออะไรเลยนอกจากหนังหุ้มกระดูก ยิ่งผมอ่านมันมากเท่าไหร่ ภาระมันก็หนักขึ้นทุกที คุณไม่เห็นเหรอ โอ้คริสเตียน ผมรู้ ว่ามันฟังดูบ้ามาก ผมรู้ แต่ผมรักคุณ และผมก็อยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคน ถ้าเมืองนี้ถูกทำลาย ถ้าเมืองนี้ถูกทำลาย ผมไม่อยากให้คุณกับลูกๆหรือใครๆต้องถูกทำลายไปกับมันด้วย ผมรักคุณคริสเตน่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องเลือก อะไรนะ เลือกคริสเตียน ลูกๆ ฉันทนดูคุณเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว คุณต้องเลือก ว่าคุณต้องการแบบไหนกัน อยู่ที่นี่กับพวกเรา หรือไปซะ เพราะว่าเราจะไม่ไปกับคุณ เราไม่ไป นายท่าน มีสัญญาณอะไรไหม สัญญาณเยอะมากๆ เห็นไหมครับนายท่าน สัญญาณของคนที่หายไปเจ้าโง่ โอ้มีแน่นอนนายมีและไม่มี มีและไม่มี เราตามรอยมันไปถึงนอกเขตแดน แล้วก็จนถึงบึงแห่งความสลดใจ และนั่นคือจุดจบของมัน บึงเอง คือว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับนายท่าน หมายความว่าไง คือดูเหมือนรอยเท้ามันพาเขาไปที่บึงนั่น
แล้วก็พาออกไปที่อาณาจักรนอกดินแดน เหมือนว่าไอ้ศรัทธามันยังไม่ตาย ว่าไงนะยังไม่ตาย โอ้แย่แน่ๆนายใหญ่ต้องไม่ชอบแน่ๆใช่ไหม ถ้าฉันอยากได้ยินมัน ฉันจะบอกแกเอง โอ้ใช่ครับนายท่าน เราจะเสียพวกโง่ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เฉพาะอย่างยิ่งก่อนสงคราม ต้องรายงานให้นายใหญ่รู้ กลับเข้าไปในเมืองกระจายข่าวลือว่าไอ้ศรัทธามันเจอเรื่องสยองจนตายไปแล้ว พูดให้น้อยๆและให้พวกมันจินตนาการกันเอาเอง โอ้สุดยอดช่างเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยม ไปได้รีบไปจัดการ จัดการเดี๋ยวนี้เลยครับนายท่านเดี๋ยวนี้เลยครับ นายใหญ่ มีอะไร นายใหญ่ คงไม่ต้องให้เตือน ว่าตอนนี้อารมณ์ฉันเป็นยังไง โอ้ครับนายใหญ่ ผลงานของท่านที่ชื่อศรัทธาหายตัวไปครับท่าน ก็คือจริง ๆ ไม่ได้หาย ตั้งแต่รู้ว่ามันหาย เราก็ตามไปจนถึงอาณาจักรนอกดินแดน อย่างนั้นเหรอ ข้ารู้ว่านายใหญ่จะต้องเข้าใจ พวกเราพยายามที่สุดที่จะ อะไรทำให้คิดว่า ฉันจะเข้าใจ ผมออกไปให้พ้น มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนนายใหญ่ ข้ารับรอง เดี๋ยวก่อน ขอรับนายใหญ่ ระวังให้ดี คนโง่คนเดียว สามารถทำให้คนอื่นพลอยได้รับอันตรายไปด้วย เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทั้งหมดที่เรามีแผนที่นี้ แล้วถ้าเรากลับเข้าเมืองมาช่วยพวกเขาไม่ทันล่ะ เราจะทำยังไงโถเราจะทำยังไง ฉันว่าฉันตอบคำถามนั้นได้นะ อะไรนะ ผมไม่เห็นคุณอยู่ตรงนั้นเลย ก็เพราะฉันเพิ่งปรากฏตัว ฉันคือผู้ประกาศ เอาละที่เธอถามว่าฉันจะทำยังไง มา ฉันจะบอกให้ หนี หนีเหรอ อย่ามัวลังเล อย่าเสียเวลา จงทำในสิ่งที่เธอรู้ว่าต้องทำ แล้วเธอจะได้เห็นด้วยตาของเธอในสิ่งที่เธอเชื่อในหัวใจ แล้วเธอก็จะสามารถกำจัดสิ่งที่อยู่บนหลังเธอได้ คุณเห็นมันเหรอ ใช่แน่นอนฉันเห็นมันและกล้าพูดได้ว่ามันเป็นภาระที่หนักและลำบาก ดูเหมือนมันจะโตขึ้นทุกวันเลย ภาระมันเพิ่มขึ้นตามความเศร้าของเธอพ่อหนุ่ม แต่เธอไม่มีทางเอามันออกด้วยตัวเอง ฉันรับประกันได้เลย เอาละเธอเห็นประตูที่อยู่ตรงนั้นไหม ประตูอยู่ไหน มาตามมาไม่ต้องเช็ดน้ำตาออกจงมองผ่านมันไป บางครั้งน้ำตาก็ช่วยทำให้มองเห็นได้ชัดขึ้น ผมก็ยังไม่เห็นอยู่ดีอะ จงมองผ่านความเศร้าของเธอคริสเตียน ผม
โอ้เดี๋ยว ผมว่าผมเห็นแล้ว อยู่นั่น อยู่ใกล้ๆแสงสว่าง ดีมาก ฟังฉันให้ดี จงให้แสงสว่างอยู่ในสายตาของเธอและมุ่งตรงไปหามัน อย่าหันไปทางขวาหรือทางซ้าย แต่จง มุ่งไปในทางตรง ดีมาก เอาละในไม่ช้าเธอก็จะไปถึงประตู ประตู และเมื่อไปถึงที่นั่นจะมีคนบอกเธอว่าต้องทำยังไงต่อไป รีบไปได้แล้ว ตกลงแต่ผม เร็วเข้า อย่ามัวแต่เสียเวลา วิ่ง วิ่งทำไมต้องวิ่ง เพราะว่าความตั้งใจดีอาจจะไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุด ทั้งนั้น อะไร ฉันคิด นะ ว่าได้ยินเสียงเขา มาเร็ว วิ่ง ทางขวาหลังเธอนะ นั่น ฉันคิดว่าเจอเขาแล้ว คริสเตียน คริสเตียนตายเถอะโอ้ยโอ้ย ไอ้ดื้อ นายมาทำอะไรที่นี่ ก็มาช่วยแกไม่ให้ทำอะไรโง่ๆไปมากกว่าที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ไง เมียแกบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น และจะไม่ยอมปล่อย ฉันต้องไปให้ จนกว่า ถึง แกสัญญาว่าจะยอมฟังเหตุผล ฉันต้อง ไม่ อย่าดิ้นสิ ก็ได้ก็ได้ กว่าจะยอม ขอบใจนะหลวง ที่อุตส่าห์ช่วยเป็นกองหนุน จับเขาได้แล้วเหรอ งั้นก็กลับกันเลยไหม ไม่ ถ้างั้นก็เที่ยวให้สนุกนะ กลับมานี่ ก็ได้ แกจะไปไหน ฉันบอกว่าฉันจะฟัง แต่ไม่ได้บอกว่าฉันจะหยุดนี่ ฮู้ยกวนชะมัด เราด้วยคริสเตียน แล้วทำไมล่ะ เราต้องทิ้งสิ่งที่เรารักทั้งหมด ใช่ทำไมอ่ะ เพราะถ้าเทียบกับสิ่งที่พระราชาแห่งเมืองเจิดจรัสสัญญาว่าจะให้กับเรา สิ่งที่เรามีก็ไม่มีค่าอะไร เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระราชา โอ้ ไม่มีความเศร้าอีกต่อไป ว้าว ถนนปูด้วยทองค ฮ่าฮ่าฮ่า ำเมืองที่ฉันจากมาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและความทุกข์ เขาพูดถูกนะ เงียบไปเลย นายไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ได้ เมืองที่ฉันกำลังหาอยู่มีแต่สิ่งดีๆ และความชื่นชมยินดีที่จะคงอยู่ตลอดไป ฉันอยากหาเมืองนั้นให้เจอแล้วกลับมาบอกคนอื่นๆ ว่าจะไปที่นั่นยังไง นายอ่านเกี่ยวกับเมืองนี้ทั้งหมดได้จากหนังสือเล่มนี้ได้ ดูสิ ไม่ ฉันไม่อยากอ่านและบอกตามตรงไม่อยากรู้ หนังสือนั่นนายไม่ควรเอามันมาตั้งแต่แรก มันไม่มีประโยชน์เลย มีแต่พาให้ไปล่าฝันลมๆแรงๆ จะว่าไปนี่ก็เย็นมากแล้วนะ ฉันคิดถึงหมอนกับที่นอนแล้ว ว่าไง นายจะไปกับฉันไหม ในหัวดื้อ ไปไหม ฉันก็อยากจะถามคำถามนี้กับนายเหมือนกัน ดูท่าว่านายจะดื้อจนเกินเยียวยา ถึงจะรู้ว่ามันผิด ไปเหอะหลวม ปล่อยเขาไป พวกเราเหนื่อยกันพอแล้ว ไม่ได้ยินหรือไง ไม่ได้ยินที่เขาบอกเหรอ ถนนปูด้วยทองคำไม่มีความเศร้าอีกต่อไป อะไร ยังโง่ไปหน่อยเลย ก็ได้ แล้วไงเล่า งานที่ไม่มีวันเสร็จ ทุกอย่างเริ่มพัง ถนนปูด้วยทองคำแล้วก็ไม่มีความเศร้า แล้วเจอกัน ว่าไงนะ มันไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะเปลี่ยนใจนะ เอางั้นก็ได้ แล้วนายไม่คิดจะเปลี่ยนใจเหรอฮะ เจ้าดื้อ ฉันดูเหมือนว่าอยากจะเปลี่ยนใจงั้นเหรอ ไอ้พวกโง่ เดินไปหาความตายฮะฉันจะรายงานให้เมียของพวกนายกับผู้คุมฟังอย่างละเอียดเลย ถนนปูด้วยทองคำไม่มีความเศร้าบอกหน่อย แล้วมีอะไรอีก ชีวิตที่ไม่มีวันตาย สันติสุขในใจ ความชื่นชมยินดีที่ได้อยู่หน้าพระพักตร์พระราชา ชุดที่เปล่งประกาย โอ้นี่มันช่างสุดยอดจริงๆ แล้วเราจะมัวล้ออะไรล่ะ ว้าว รีบไปกันเถิดเร็วนี่มันอะไรกันเนี่ย น
แวะนิโคลนิโคลนี่ หลวม นายเป็นอะไรไหม จับมือฉัน นึกแล้วว่าไม่ควรฟังที่นายพูดเลย นี่ หนนที่พูดด้วยทองคำชุดที่เป่งประกาย ชุดที่เป่งประกาย แค่เริ่มต้นตามนายฉันยังเจอขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้หรอกที่ตอนจบมันจะดีกว่านี้ไม่มีทาง พอกันทีกับหนังสือของนาย มันไม่มีปัญหาที่ฉันจะเปลี่ยนใจใช่ไหม ไม่เลย ได้โปรด ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณเรียกผมเหรอ ฮะ ผมตะโกนขอความช่วยเหลือ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ผมมาแล้ว เพราะนั่นคือชื่อของผม โธ่ขอบคุณโอ้ ดีขึ้นไหม แล้วทำไมคุณถึงไม่ใช้บันไดล่ะ บันไดเหรอ โดนท่วมอีกแล้ว พระราชาทรงวางบันไดไว้ตรงนั้นเพื่อช่วยคนเหมือนคุณ แต่ไม่นานบึงนี้มันก็ถูกท่วมอีกครั้งไปด้วยความหวาดกลัว ความสงสัยและด้วยความท้อแท้ใจสิ้นหวังจนมิด ที่นี่คือ ใช่ มันเหนียว เหมือนโคลนและ โอ้ มันจะดูดคนเอาไว้เหมือนโคลนดูด แต่ไม่ใช่โคลน มันคือบึงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว บึงแห่งความสลดใจ ที่นี่คือที่ที่คนแบบเพื่อนของคุณล้มเลิกความตั้งใจตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น แต่ก็ถูกของเขานะรู้ไหม ถูก หมายถึงที่จะหันกลับไป แต่ว่า การเดินทางของคุณที่กำลังจะเริ่มต้น ไม่ใช่สำหรับคนสองจิตสองใจ ไม่ใช่สำหรับคนที่เลาะและโลเล และบึงแห่งนี้ เทียบไม่ได้กับปัญหาที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ผมขอถามคุณหน่อยสิ คุณรู้จักพระราชาแห่งเมืองเจิดจรัสไหม พระองค์คือผู้ที่ส่งผมมา คุณเคยเห็นเมืองเจิดจรัสไหม แน่นอนเคยอยู่แล้ว งั้นหลบไปหน่อย ผมรู้ว่าหนทางมันจะต้องลำบาก ผมอ่านจากในหนังสือนั่น ผมแค่หวังว่าพระราชาจะทรงคอยช่วยผมในระหว่างการเดินทาง ที่ผมตั้งใจและมุ่งมั่นจะทำให้สำเร็จ ผมไม่ต้องการคำยืนยันอะไรอีกแล้วคริสเตียน เพราะผมมั่นใจว่าคุณจะมุ่งไปสู่แสงสว่าง และไม่หันกลับ มุ่งหน้าต่อไป และอย่าลืม ความช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆคุณเสมอ และไม่เคยจากไปไหน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับอุ๊ย โคลน คุณยังมีโคลนอยู่บน เดินทางปลอดภัย จำไว้ ความช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆคุณเสมอ และไม่เคยจากไปไหน อย่าแน่ๆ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 อย่าแล้วคนงานหายไปอีกคน โอ้ท่านรู้แล้ว ใช่ ข้ารู้แล้ว ถ้างั้นนายใหญ่ก็ต้องรู้แล้วแน่ๆ เขาข้ามบึงแห่งความสลดใจมุ่งไปอาณาจักรนอกดินแดน ถ้างั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ แต่ก็ยังมีบางอย่างในอาณาจักรนอกดินแดน
เราอาจขวางเขาไม่ได้ แต่เราสามารถฉุดรั้งเขาไว้ด้วยความกลัวความสงสัยความเย่อหยิ่งและอีกเยอะแยะที่เราจะเอามาล่อเขาได้ โธ่ทำยังไงถึงจะกำจัดไอ้นี่ออกไปได้เนี่ย มันทำให้การเดินทางลำบากขึ้นเรื่อยๆ ฉันยอมแลกกับทุกอย่างบนโลกเพื่อที่จะมีอะไรเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม แล้วนั่นแบกอะไรอยู่บนหลังเธอ ท่าทางคงจะหนักหน้าดูเชียว ผมกำลังจะเดินทางไปที่โอ้โห แล้วนี่มารยาทของฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ฉันชื่อโลกีและนามสกุลก็คือรอบรู้ อย่าจำสลับกันล่ะ เมื่อกี้เธอว่าไงนะ คือผมกำลังจะไปประตูที่จะพาผมไปเมืองเจิดจรัสและผมหวังว่าเมื่อไปถึงที่นั่น ผมจะได้เอาภาระบนหลังของผมออกไป คือว่ามันหนักขึ้นทุกๆชั่วโมงเลยอะครับ โอ้เธอทำได้ดีแล้วหนุ่มน้อย แต่ครับ ว่าแต่ใครบอกเธอว่าเธอจะสามารถกำจัดไอ้นั่นได้ที่นั่น คนดีคนหนึ่งที่มาช่วยผมตอนที่ผมกำลังแย่มากๆเลย เขาชื่อผู้ประกาศ ใช่เลยแล้ว แย่ อะไรเหรอครับ แล้วเธอก็มาตามทางนี้ตลอดเลย โอ้แย่ แล้วยังไงล่ะครับ มันก็แค่ ครับ คือเขาก็แค่แบบว่า เขาแบบว่า ใช่ตาเนี่ยเขาออกจะเพี้ยนๆนะ แบบว่าเพ้อฝันเป็นตุเป็นตะ โอ้ไม่นะ ผู้ประกาศเขาคิดอะไรของเขาถึงได้บอกให้เธอมาทางนี้ ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย นอกจากปัญหากับอันตราย แค่ดูจากรอยถลอกน้ำตาและโครนบนตัวเธอก็รู้แล้วว่าเจออะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นเธอก็อย่าไปทางนั้นต่อเลย มันเป็นเรื่องที่โง่มาก นี่ไปทางนี้ดีกว่าซึ่งไม่ แต่ไม่มีแต่ แล้วก็ห้ามเถียง เธอต้องฟังและเธอจะต้องไปทางนี้ ดีมากพ่อหนุ่มไปตามทางนี้นะ แล้วก็อย่าหยุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้เธอเดินไปตามทางนี้เรื่อยๆเดินไปจนกระทั่งเธอ เดินไปจนถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่าทำดี ที่นั่นเธอจะเจอเนินเขา เธอจะรู้แน่เมื่อเธอเดินไปถึงเนินเขาเพราะจะมีป้ายบอก และที่นั่นก็จะมีคนบอกเธอว่าจะกำจัดสัมภาระบนหลังเธอออกไปได้ยังไง ไม่ใช่ไอ้ประตูบ้าบออะไรนั่น ใครอยู่ตรงนั้น ฉันถามว่าใครอยู่ตรงนั้น ผมชื่อคริสเตียนมีคนบอกให้ผมถามหาสุภาพบุรุษที่ชื่อคุณเคร่งครัด บุรุษน่ะใช่ แต่สุภาพไม่แน่นอน มีคนบอกผมว่าคุณช่วยกำจัดภาระบนหลังผมแต่ หยุดตะกุกตะกักแล้วเข้าประเด็นสักที ฉันไม่มีเวลาว่างทั้งวัน คุณช่วยกำจัดภาระบนหลังผมได้ใช่ไหมครับ แน่นอนฉันทำได้ โอ้ถ้างั้นได้โปรดช่วยเอามันออกไปได้ไหมครับ แต่ฉันลงไปหาเธอตอนนี้ไม่ได้ ใช่ไหม ฉันเป็นภูเขา เธอต้องเข้ามาหาฉันเอง แต่ยังไงล่ะครับ ทำตามขั้นตอน อันไหนล่ะ ก็ทั้งหมดนั่นแหละ อันไหน แต่มันเยอะเกินไปอ่ะ
เยอะไป มากไปงั้นเหรอทำไมมันยังมีไม่มากพอสักทีนะ มานี่เดี๋ยวนี้ เธออยากกำจัดภาระนั่นไม่ใช่เหรอ มาหาฉันสิ แต่ผม ทำตามที่ฉันบอก มาเดี๋ยวนี้ เธอยังอยู่ไกลไป ฉันแทบจะมองเธอไม่เห็นด้วยซ้ำ เอาเร็วพยายามเข้า ฉันทำแทนเธอไม่ได้หรอกนะ เธอพลาดไปป้ายหนึ่ง ฉันบอกว่าเธอพลาดไปอันหนึ่งได้ยินไหม ผมทำไม่ได้อะผม เธอหวังให้ฉันช่วยเธอตอนที่เธอช่วยตัวเองไม่ได้งั้นสิลุกขึ้น โอ้ยฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยฮะ ทำไมเธอถึงออกนอกเส้นทางได้เร็วอย่างนี้ล่ะ ผมไม่รู้ แย่จริง โอ้ยเร็ว ต้องรีบเอาเธอออกจากกองนั่นทำไมบัญญัติให้สิ่งที่เธอกำลังตามหาไม่ได้หรอกนะคริสเตียน มันก็แค่เตือนให้เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางทำมันได้ทั้งหมด คุณเคร่งครัดไม่มีทางกำจัดภาระของเธอได้รู้ไหม ว่าไงนะ ฉันพูดว่า ฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันทำอะไรได้บ้าง เตรียมตัวดูพลังของฉันให้ดีไอ้พวกอนาถ คริสเตียนวิ่ง ฉันจะฝังพวกแกทั้งภาระแล้วก็ตัวพวกแกด้วยคอยดูฉันจะฝังมันไปพร้อมๆกันเลย ออกมาได้สักทีตอนที่เคร่งครัดถล่มทับพวกเราถูกเหวี่ยงกลับเข้ามาทางที่ถูกต้อง ซึ่งนั่นเป็นทางที่เธอเดินหลงออกมา จริงๆ มันไม่ใช่ความผิดของผมเลยนะ โอ้อย่างนั้นเหรอ ผู้ชายที่ผมเจอ คุณโลกีรอบรู้ ฮะเจ้าวายร้ายนั่น คือเขาบอกผมว่ามันมีทางที่ง่ายกว่าที่จะกำจัดภาระหนี้แล้วผมก็เลยเดินออกจากทางนี้ใช่ไหม แต่ผมคิดว่า เธอคิดว่าพระราชากำลังนำเธอไปผิดทางเหรอ ไม่นะ คือผม เธอหาเรื่องยุ่งยากมาใส่ตัวเอง โดยการปฏิเสธคำแนะนำที่พระราชาส่งมาให้เธอคริสเตียน คุณพูดถูก มันเป็นความผิดของผมเอง ผมไม่ควรเชื่อสิ่งที่คุณโลกีรอบรู้พูดเลยคนอื่นไม่ผิด ผมผิดเอง ผมขอโทษคือผม ได้รับการยกโทษ อะไรนะ ผม ได้รับการยกโทษ ถ้าหากน้ำตาคือเครื่องหมายของความรู้สึกผิด น้ำตาเธอก็เช่นกัน พระราชาตรัสว่าทุกก้าวที่พลาดไปพระองค์ทรงอภัยให้ เอาละลุกขึ้น เดินทางต่อไป เธอไม่ควรเสียเวลาไปมากกว่านี้เลยนะคริสเตียนจงฟังให้ดี มีสองสิ่งที่พวกล่อลวงจะหลอกล่อให้เธอทำหนึ่งคือ เขาหลอกล่อให้เธอออกนอกเส้นทางได้อย่างง่ายดายและสองคือ เขาหลอกล่อให้เธออยากหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ยากลำบากเข้าใจไหม เอาละมุ่งหน้าไปที่ประตูของเธอได้แล้วและจงจำไว้นะคริสเตียนอย่าออกนอกเส้นทางของเธออีกแกทำให้ฉันผิดหวังมาก แต่ผมก็ทำให้เขาออกนอกเส้นทาง แล้วแกก็ทิ้งเขาไว้ กับโลกีรอบรู้แล้วก็เคร่งครัดด้วย ผมมั่นใจว่าเขาต้องลงไปอยู่ในเขาวงกฏนั่นก็เป็นของเราแล้วเป็นของเรา แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ท่านอยากให้ผมทำยังไงต่อไป ส่งคนออกไปอีก ส่งกองทัพออกไป ทำทุกอย่างที่แกต้องทำ ครับนายท่านได้ครับ อย่าให้เขาเข้าใกล้ประตูนั่นหยุดเขาให้ได้ หยุดเขาให้ได้
ฮะฮะเฮ้ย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 ใจเย็นๆนะไว้เฮ้ยฮะประตู มาถึงจนได้สินะ ความช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆเสมอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะแล้วมันจะเปิดประตู เป็นไร ผมคริสเตียนและ แล้ว ให้ผมเข้าไป นั่นแหละที่อยากได้ยิน ฉันทำได้แล้ววู้ฮู้ฉันทำได้แล้ว มีจังหวะหนึ่งที่คิดว่าจะทำไม่ได้ซะแล้วอ่ะ แต่ผมทำได้ ผมทำได้ ที่นี่ไม่เคยปฏิเสธใคร คุณกำลังทำอะไรอยู่ มีคนบอกผมว่ามันจะหลุดออกเมื่อมาถึงที่นี่เนี่ย เขาน่าจะพูดว่าที่นั่นมีคนบอกเธอว่าจะต้องทำยังไงต่อไป แล้วถ้าอย่างนั้นผมจะต้อง ฉันจะบอกว่า เธอควรจะวิ่ง วิ่งเหรอ และเท่าที่เห็นยิ่งแล้วยิ่งดีมาเถอะ แต่ผมคิดว่าการเดินทางจบแล้วซะอีกอ่ะผม จบเหรอ โอ้หนุ่มน้อย การเดินทางของเธอเพิ่งจะเริ่ม แต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะรีบเร่งฝีเท้าเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะ แต่ ไปเร็วเข้า แต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนนี่ ไปทางตรง ทางตรงเสมอ มันจะนำเธอไปหาผู้ให้ความกระจ่าง ไปไล่หนูปีศาจเอ้ยเย้ยโอ้ยโถถ้ามีใครมาช่วยฉันตอนนี้ได้ก็ดีนะสิฮะ
อะไรกันเนี่ย อ้าวว้าว อ้าวเอ้าดูแกสิ โอ้ อยากให้ฉันตามพวกแกไปงั้นเหรอ อ้าว โอ้โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ พ่อหนุ่มน้อย ใครนะหรอ ฉันคือผู้ที่ให้ความกระจ่าง ฉันรอเธออยู่นะ และผมก็หวังจะเห็นบ้านที่เป็นบ้านกว่านี้หน่อยอะนะ สิ่งต่างๆอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปหรอกคริสเตียน และบางครั้งอุปสรรคในชีวิตก็อาจจะพาเราไปสู่ที่น่าสนใจที่สุดก็ได้ คนเฝ้าประตูพูดถูกที่บอกว่าเธอจะได้รับความช่วยเหลือที่นี่ เธอมีปัญหาอะไรไหม ดูเหมือนแสงมันจะตามคุณนะ มันเป็นอย่างที่ควรเป็น ฉันคือผู้ให้ความกระจ่าง ฉันนำแสงสว่างไปยังที่ที่มีความมืด อ๋อแบบนี้นี่เอง เธอเข้าใจจริงๆหรอคริสเตียน มั้งครับ จงดูและเข้าใจ คือตอนนี้ผมเริ่มจะไม่เข้าใจแล้วล่ะ ตลอดทางมาที่นี่เธอเดินในความมืด ฉันอยู่ที่นี่คริสเตียน เพื่อให้แสงสว่างตลอดการเดินทางที่เหลือของเธอ ว้าว พวกเขาเป็นใครอ่ะ เราคือผู้ที่ติดตามพระราชา ผู้นำทางเราโดยแสงสว่างจากหนังสือของพระองค์ พระสัญญาของพระราชาอยู่ข้างๆพวกเขาเสมอ และสายตาของพวกเขาก็เพ่งดูแต่สิ่งที่เป็นนิรันดร์จำไว้ให้ดีนะคริสเตียน เพราะเธอจะเจอคนที่มาหลอกว่าจะพาเธอไปในทางที่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วเขามีแต่จะพาเธอไปสู่ ความทุกข์ยาก นี่คือ อะไรครับ พวกเอาแต่ใจที่ชอบใช้อารมณ์เรียกร้องเอาสิ่งที่ตนอยากได้ เธอไม่อยากเป็นคนน่ารักเมื่อเธอโตขึ้นหรอ ตรงข้ามกับความอดทน มีความสุขที่จะได้ชื่นชมเมื่อได้รับสิ่งที่รอคอย เธอเรียนรู้ที่จะมองดูไม่ใช่แค่เห็นผ่านตาคริสเตียน ดีมาก และคำอธิบายนั้นมันก็คือ ผมจะต้องพึงพอใจในการรอคอยด้วยความอดทนถึงสิ่งที่พระราชาส่งสัญญากับผม และต้องไม่ถูกหลอกให้ออกนอกทาง ทุกสิ่งที่เธอเห็นจะช่วยเธอตลอดการเดินทางของเธอ และสิ่งสุดท้าย ไม่ ถ้าเธอสงสัยว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ในกรงขัง ก็ถามเขาดูสิ คุณครับ ทำไมคุณถึงดูสิ้นหวังเหลือเกินน่ะ ไม่มีหวัง ท่านขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ยินคุณเลยอ่ะ ไม่มีหวัง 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 ไม่มีหวัง
คนสุดท้ายนั่น ดูไม่มีความสุขเลยอะ ความสิ้นหวังก็มักจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้เมื่อถึงเวลา ของขวัญที่ฉันจะให้เพื่อช่วยเธอในการเดินทาง สรุปสั้นๆก็คือ จงมองดูให้ดี อย่าแค่เห็น จงฟังให้ดี และไม่เพียงแค่ได้ยิน เธอพร้อมที่จะเดินทางต่อแล้ว ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เธอนั้นได้เรียนรู้ในวันนี้ให้ดี ให้มันกระตุ้นและนำเธอไปสู่ที่ซึ่งใจของเธอปรารถนา Be thou my vision, O Lord of my heart. Naught be all else to me, save that thou art. Thou my best Lord, by day or by night. Waking or sleeping, thy presence my light. เส้นทางแห่งความอดทน ข้อความชวนหลงไหล อันไหนล่ะ จงมองดูให้ดีอย่าเพียงแค่ เห็นทำไมฉันถึงไม่เข้าใจเลยนะ แต่ฉันก็ไม่ได้ออกนอกเส้นทางของพระราชา ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม Riches I heed not, for man's empty praise. Thou mine inheritance now and always. Thou and thou only first in my heart. High King of heaven, my treasure thou art. ถ้าหากฉันเดินหน้าต่อไป พระราชาก็จะเสริมแรงให้ฉัน และถ้าพระองค์จะทำให้ภาระนี้เบาลง อะไรอ่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลย นี่ฉันกำลังจะถึงแล้วเหรอเนี่ย ในที่สุดภาระนี้ก็จะหลุดออกไปสักที โอ้ ฉันทำถูกแล้วที่เดินตามเส้นทางของพระราชา เพราะทุกๆก้าวที่ฉันเดินไป พระองค์กำลังจะปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระ High King of heaven, my victory won. May I reach heaven's joys, oh bright heaven's song. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision, oh ruler of ฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันเป็นอิสระ เธอเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไหมคริสเตียน ฮะ คุณคือใครครับ พวกเราคือผู้ส่งสารของพระราชา เธอเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไหม ใจของผม ได้รับการชำระให้สะอาด พระราชาทำมันให้กับผม ไม่มีใครสามารถทำแบบนี้ให้กับผมได้ พระองค์ทรงเอาภาระของผมออกไป แล้วก็ให้ชีวิตใหม่กับผม ถูกต้องแล้วพระองค์ทรงท ชุดใหม่สำหรับชีวิตใหม่ พ
ระราชาทรงทำให้เธอเป็นหนึ่งในคนของพระองค์ เธอจะเดินในฐานะเจ้าชายต่อหน้าพระองค์คริสเตียน ใจของผมท่วมท้นไปด้วยความขอบพระคุณ เพราะความสกปรกและภาระที่หนักอึ้งของผมถูกกำจัดไปจนหมดสิ้น และถูกแทนที่ด้วยพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีอะไรจะสามารถเทียบได้ ตอนนี้เธอต้องเดินทางต่อจนกว่าจะถึงพระราชวังที่งดงาม เธอจะได้รับการฟื้นฟูกำลังเพื่อเผชิญกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เราทำอะไรไม่ได้เลยพวกเราพยายามแล้ว แต่มันยังไม่ดีพอ เราทำให้ท่านผิดหวัง บางทีเขาอาจจะถูกลืมก็ได้ บางทีเราก็แค่ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปงั้นเหรอ ตอนนี้เจ้างูนั่นอันตรายมากกว่าก่อนหน้านี้ซะอีก อันตรายแต่จะเป็นไปได้ยังไง เขาจะไม่มีวันถูกลืม แล้วคนอื่นๆก็จะพยายามทำตามเขา ไม่ เราต้องหยุดเขาให้ได้ แต่นายท่านเขาได้รับการประทับตาแล้ว แกคิดว่าฉันจะหมดหนทางงั้นเหรอ แกไม่เคยเห็นหรือไงว่ามีกี่คนแล้วที่ฉันทำให้ออกนอกเส้นทางทั้งที่มาได้ไกลขนาดนี้ และเมื่อฉันจัดการกับไอ้เจ้าคริสเตียนเสร็จแล้ว เขาจะต้องนอนจมกองเลือดของตนเอง เฮ้ย ในที่สุด นั่นเสียงอะไรฮะนั่นมันเสียงอะไรอ่ะฮะอ๋อ ก็แค่สัตว์ป่านี่ฮะเฮ้ยฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะต้องเดินหน้าต่อไป ช่วยด้วย มานี่ คริสเตียน เร็วเข้า เร็ว คริสเตียน เธอได้แสดงความกล้าและ เธอผ่านการทดสอบความเชื่อ แบบเฉียดฉิวมาก แต่ก็ดี ฉันชื่อเฝ้าระวัง และที่นี่คือบ้านของฉัน และของเธอด้วย ใจผมยังเต้นอยู่เลยอ่ะ ผมกลัวว่าจะเสียความสุขที่เพิ่งได้เจอมา เธอต้องเป็นคนตายเท่านั้นแหละ ถึงจะไม่รู้สึกกลัว อย่าให้มันกวนใจเธอเลย ตอนนี้เธอก็มาอยู่กับฉันแล้ว และพวกลูกสาวของฉัน ไตรตรอง รอบคอบ นับถือ และเอื้อเฟื้อผู้อ่อนหวาน ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเราคริสเตียน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่น่าอบอุ่น คือผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะครับ พระราชาแห่งเมืองเจิดจรัสสร้างบ้านหลังนี้ เพื่อให้ผู้แสวงหาได้พักผ่อนเหมือนคุณตอนนี้ ที่นี่เป็นบ้านของคุณเหมือนกับที่เป็นบ้านของเราเช่นกัน คนอื่นๆที่เดินไปทางเดียวกับคุณได้ล่วงหน้าไปแล้ว ให้แบบอย่างของเขาเป็นกำลังใจให้คุณ ตอนนี้คุณเป็นสมาชิกคนหนึ่งของผู้ได้รับสง่าราศีคุณไม่ได้เดินลำพังอีกต่อไป ได้โปรด เชิญมาที่โต๊ะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเดินบนเส้นทางนี้
แต่ผมต้องขอบอกว่าทุกๆก้าวสอนสิ่งใหม่และความยากลำบากก็ทำให้ผมแข็งแรงขึ้น ผมได้เรียนรู้ว่าพระราชาไม่ปล่อยให้อะไรสูญไปเปล่าๆเลย และตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่ยังอยู่ครบทุกส่วนนะ ใช่ใช่ แล้วครอบครัวของคุณล่ะ เอื้อเฟื้อ ที่ฉันถามเพราะฉันเห็นพวกเขาในใจของคุณ นี่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเสียใจ ผมน่าจะเกลี้ยกล่อมพวกเขาให้ดีกว่านี้ คุณอยู่ที่นี่คุณไม่ต้องซ่อนน้ำตาของคุณหรอกนะคริสเตียน คุณอยู่ท่ามกลางครอบครัว ผมรักภรรยา และลูกๆของผมมาก การที่ได้พูดถึงพวกเขาทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น เพราะผมเก็บพวกเขาไว้ในใจเสมอ โดยยึดมั่นในสัญญาของพระราชา ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะเข้าใจและตามผมมา หรือผมจะมีสันติสุขในใจถึงแม้พวกเขาเลือกที่จะไม่มา คุณมั่นใจได้เลย พระราชาทรงรู้ถึงความทุกข์ใจของคุณ และน้ำตาของคุณจะไม่สูญเปล่าไปแม้แต่หยดเดียว สบายใจเถอะคริสเตียนจงวางภาระทั้งหมดของคุณไว้ที่พระบาทของพระราชา เพราะพระองค์ทรงรู้แม้แต่เส้นผมที่ล่วงไปของคุณทุกเส้น มาเถอะมีที่พักพิเศษสำหรับคุณ ที่คุณจะได้พักสมอง และใจที่เหน็ดเหนื่อยของคุณ ฉันคิดว่ามันเหมาะกับเขานะ แน่นอน และมีจุดประสงค์ด้วย มันใส่ไม่สบายตัวเหมือนเสื้อผ้าชุดอื่นของผมอะครับ แต่มันเหมาะกว่าในการเดินทางต่อไปของคุณนะ มา เราเดินไปเป็นเพื่อนเขากัน โอ้ไม่ต้องรบกวนพวกคุณก็ได้ครับโอ้ อ้อระวัง โอ้โอ้โหผมไม่เป็นไร ผมว่ามันอันตรายพอๆกับทั้งปีนขึ้นเนินแล้วก็เดินลงเขาเลยอะครับ โอ้โอ้โอ้ มันยากสำหรับทุกคนที่ต้องเดินผ่านหุบเหวแห่งความอับอาย และเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะต้องเดินเพียงลำพัง หุบเหวอะไรนะคุณบอกว่าหุบเหวแห่งนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะ ดาบ โล่ ชุดเกราะพวกเขาเตรียมให้ฉันเข้าสงครามเหรอเนี่ย นี่กล้าหาญ อ้าวคริสเตียน คุณมาทำอะไรในที่ที่น่ากลัวแบบนี้ แล้วก็ไกลจากบ้านที่แสนสบายและครอบครัวที่รักของคุณ คุณเป็นใครอ่ะ คุณจำผมไม่ได้จริงเหรอ ผมก็เป็นเจ้าชายของคุณไง เจ้าชายของผมเหรอ จริงๆนะ ดาบ คุณไม่เห็นแล้วว่าผมไม่มีอาวุธ ตอนนี้กลับกันได้แล้ว กลับเหรอ คริสเตียนากับเด็กๆ คุณคงไม่รู้หรอกว่าพวกเขาคิดถึงคุณขนาดไหน พ่อเรากลับบ้านกันนะครับ ถ้าแค่คนกลับมา คุณคิดถึงเขาไม่ใช่เหรอ ใช่คิดถึง พ่ออยู่ไหนกลับบ้านเถอะครับ แต่ผมกำลังจะเดินทางไปเพื่อพบพระราชา และจะไม่ยอมถูกหลอกให้หลง น่ายกย่องจริงๆ เชื่อผมสิ ไม่มีใครชื่นชมคุณไปมากกว่าผมอีกแล้ว แต่คิดดูสิ ถึงคุณจะไปจนถึงจุดหมายได้ แล้วจะเกิดอะไรกับคนที่คุณรัก คุณอาจจะช่วยตัวเองได้ แต่ แล้วพวกเขาล่ะ ไม่ ผมว่าคุณกลับไปกับผมจะดีที่สุด
เอาละวางดาบลงซะ และสายตาของพวกเขาก็เพ่งดูแต่สิ่งที่เป็นนิรันดร์จำไว้ให้ดีนะคริสเตียนเพราะเธอจะเจอคนที่มาหลอกว่าจะพาเธอไปในทางที่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเขามีแต่จะพาเธอไปสู่ ความทุกข์ยาก อะไรนะ พระราชาไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ผมก็จะไม่ทำให้พระองค์ผิดหวังเหมือนกันผลหลอกลวงผลโกหกพวกแย่งชิงเป็นความจริงทั้งหมดตลอดเวลาที่ผมรับใช้คุณมาผมไม่เคยได้รับอะไรเลยนอกจากความทุกข์ผมจงรักภักดีในพระราชาแห่งเมืองเจิดจรัสองค์เดียวเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ คุณก็ได้ยินแล้วนี่ แกทำให้พระองค์ผิดหวังมากี่ครั้งแล้วตลอดเส้นทางที่ผ่านมา แกทำให้พระองค์เสียใจมามากแค่ไหนแล้ว นั่นยิ่งทำให้ผมซาบซึ้งในพระเมตตาและการให้อภัยของพระองค์มากขึ้น คุณเป็นพวกหลอกลวงที่ผูกมัดเราไว้กับโซ่ที่มองไม่เห็น พระราชาทรงหักโซ่ของผมแล้ว และตอนนี้ผมเป็นอิสระแล้ว ผมจะติดตามพระองค์ ถ้างั้นก็เตรียมตัวรับโทษของแกได้เลย ข้าขอสาบานว่าการเดินทางของแกจบแล้ว อย่าเพิ่งย่ามใจไปเจ้ามารร้ายถึงฉันจะล้มฉันก็จะลุกขึ้นใหม่ แกได้เจอข้าอีกแน่คริสเตียน เมื่อคืนโถมทับแก เมื่อความตายที่หนาวเหน็บรัดรอบวิญญาณที่แตกสลายของแก เมื่อนั้นข้าจะอยู่ที่นั่นแน่ ไปซะเจ้ามารร้ายไปให้พ้นไปให้พ้นศรัทธา แล้วนายล่ะ แล้วนายก็เจอหนังสือ จากหนังสือนั่นผมอ่านเกี่ยวกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นและต้นกำเนิดของเมืองเรา เมืองที่ถูกสาปเมืองที่ตรงข้ามกับเมืองที่ฉันและนายกำลังเดินทางไป เมืองซึ่งจะ คงอยู่นิรันดร์ ผู้ประกาศ
ดีใจที่ได้เจอเธออีกนะคริสเตียน นี่คือคนที่ชี้ทางให้กับผม เขาก็เป็นคนชี้ทางให้กับฉันเหมือนกัน ฉันก็ติดหนี้เขาเหมือนกัน แต่บอกเราหน่อย คุณมาทำอะไรที่นี่ เพื่อร่วมยินดีที่พวกเธอได้เจอกัน เอาละมากินอะไรกันสักหน่อยดีกว่า เฮ้พ่อพร2 เท่าเลยนะ เออ ช่างเป็นเวลาที่เหมาะเจาะจริง ๆ เลยอ่ะ มาพวกเรามาพักกันสักหน่อย ฮ่าฮ่า ฉันดีใจจริงๆ แต่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องเจอเรื่องท้าทายมากมาย แต่เป็นเรื่องที่เธอเผชิญกับมันด้วยความเชื่อและยังคงอยู่ในเส้นทาง คริสเตียนและศรัทธามงกุฎที่จะคงอยู่นิรันดร์กำลังรอเธอ2 คนอยู่ แต่จงฟังให้ดี เธอทั้ง2 คนยังอยู่ในบริเวณที่มารร้ายยังสามารถจับตัวเธอได้ แล้วก็ แล้ว คุณยังมีอะไรจะบอกเราอีกใช่ไหม เธอ คุณไม่ได้แค่มานั่งจิบชา แต่มีอะไรมากกว่านั้นอีกใช่ไหม เธอไม่สามารถคาดหวังว่าจะเดินทางต่อไปโดยไม่พบความลำบาก แต่เราก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอครับ เรามีรอยช้ำเป็นเครื่องยืนยันด้วยนะ ไม่ ฉันหมายถึงสาหัสมาก ความยากลำบากที่หนักมาก ซึ่งเธออาจจะไม่สามารถรอดพ้นได้ ซึ่งหมายถึง อีกไม่นานเธอจะไปถึงเมือง ที่เธอจะถูกจับกุม ถูกจับงั้นเหรอ และเธอคนหนึ่งหรืออาจจะทั้ง2 คน จะต้องยืนยันคำพยานของเธอด้วยเลือด เมืองที่พวกเธอกำลังจะผ่านไป มีลักษณะเฉพาะ ยินดีต้อนรับสู่งานเลี้ยงไร้สาระ เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยจอมมารอโพเลียน ตั้งขวางทางที่จะไปสู่เมืองเจอจรัส ครับเอาใหม่ๆนะครับ ในเมืองจะมีงานเลี้ยงที่ไม่มีวันเลิกลาและที่นั่นเธอจะต้องเจอกับทุกอย่างที่ยั่วยวนล่อลวงจิตใจมนุษย์ ดูสิฟอร์จูนาตาฉันไม่เคยใช้ตามองอะไรพวกนี้มาก่อนเลย พวกเธอจะต้องเดินทางผ่านเมืองนี้ แต่จงระวังให้ดี อย่ามั่นใจตัวเองเกินไป และไม่สนใจคำเตือน ตั้งใจแน่วแน่ก่อนจะเข้าไปในเมือง มีคนมากมายที่ล้มเหลว คนที่ตาข้างหนึ่งมองเห็นความเป็นนิรันดร์แต่ตาอีกข้างหนึ่งมองดูที่ปัจจุบัน ฉันจะจับตาดู2 คนนั้นให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงินหมวกแฟนซี สีม่วงเขียวขุ่น สีเหลือง แล้วก็มีหมวกอีกมากมาย ไม่ ไม่เหรอ สิ่งที่เราอยากได้ พวกคุณไม่มีขายที่นี่หรอก มันเป็นไปไม่ได้ แกได้ยินที่เขาพูดไหม มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ใครกันที่มาทำให้งานสะดุด พวกเขาคนแปลกหน้า2 คนนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เขาอยากได้ เราหาให้เขาไม่ได้ และผลก็คือ งานของพวกเราต้องหยุดชะงักไป พาไปหาผู้พิพากษา อะไรอะ แต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยหลบไปหลบไปฉันบอกให้หลบไป ท่านผู้พิพากษาเฮดกูด นี่มันหมายความว่ายังไง มีอะไรมาขัดจังหวะงานเลี้ยงของพวกเรา อะไร คนแปลกหน้า2 คนนี้ พวกเขาทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทำเลย ไม่เหรอ ใช่แล้วครับ พวกเขาไม่ยอมเข้าร่วมอะไรสักอย่าง ไม่ซื้ออะไรเลย แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยครับ แบบนี้เอง พวกเจ้าขัดจังหวะงานเลี้ยงโดยไม่ยอมทำอะไรเลย มีอย่างเดียวที่ทำได้ในตอนนี้ เรียกคณะลูกขน คณะลูกคุณ มาครบแล้ว ดี แล้วเรามีพยานไหม อิจฉากับเสริมราศี พวกเจ้ารู้จักผู้ต้องหาหรือไม่ รู้ อย่างน้อยก็15 นาที แล้วเจ้าจะกล่าวหาเขาว่ายังไง พวกเขาบอกเรา
ไม่มีสิ่งที่พวกเขาต้องการ แล้วสิ่งที่เขาต้องการ มันคืออะไร สันติสุข ความชื่นชมยินดี ความรัก ความไม่เห็นแก่ตัว ความอดทน ความพอใจในสิ่งที่มี และเหนือสิ่งอื่นใด มงกุฎที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย อะไรอ่ะเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ เขาพูดเรื่องมงกุฎแต่ชาลานี่ก็มีแล้วฉันมีมังคุด ไม่ใช่ อ้าวพูดเงียบเดี๋ยวนี้ ที่นี่ในศาลเข้ามานี่ แล้วเรามีของพวกนี้มาขายไหม ไม่อย่างแน่นอน นี่งานเลี้ยงไร้สาระนะ ไม่ใช่ลาลาแลนด์ข้ายังไม่รู้เลยว่าจะไปหาของพวกนั้นได้จากไหน เอาล่ะ ข้าได้รับรายงานว่าสิ่งที่พวกเจ้าพูดถึง ไม่สามารถนำมาขายที่นี่ได้ มีของอย่างอื่นมากมาย ที่พวกเจ้าจะซื้อได้ในงานเลี้ยงยอดเยี่ยมของเรา ที่ท่านพูดมานั้นเป็นความจริง เพราะว่าของเหล่านั้นมีแต่พระราชาเท่านั้นที่สามารถประทานให้กับผู้ที่ปรารถนามัน ของเหล่านั้นไม่สามารถแลกด้วยเงินทองได้ แต่ด้วยจิตใจที่ยอมเชื่อฟังและเดินตามทางที่ดีกว่าของพระองค์ พวกเจ้ามีหลักฐานมายืนยันหรือไม่ว่า สิ่งที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้มีอยู่จริง โดยพระคุณของพระราชา ดี ถ้าเช่นนั้นแสดงให้พวกเราดูสิ มันไม่ใช่สิ่งที่พวกท่านจะถือมันไว้ในมือได้ แต่สิ่งยอดเยี่ยมเหล่านี้เก็บอยู่ในจิตใจของเรา และเมื่อยิ่งเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก คุณค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นและประจักษ์แก่ใจของเรามากขึ้น ถ้าอย่างนั้น ท่านผู้พิพากษาผมขอเสนอ เราอาจเพิ่งรู้ก็ได้ เราพลาดอะไรบางอย่าง เสนออะไร ก็ความยากลำบากไงล่ะ ความ ความยากลำบากเหรอ เอาจริง ควา สิ มยากลำบาก นายเหี้ยมโหด เข้ามานี่สิ แกคิดอะไรอยู่ งานเลี้ยงถูกขัดจังหวะ มันยังไม่แย่พออีกหรือไง ข้าพร้อมจะตัดสินแล้ว แต่ต้องไม่ใช่ชาวเมือง แกพูดถึงอะไรอยู่นี่ ท่านไม่เห็นหรือไงว่า ชาวเมืองเริ่มหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาสองคนพูด ข้าว่าลงโทษพวกเขาอย่างหนักต่อหน้าทุกคน ให้พวกเขาเห็นว่าไอ้โง่สองคนนี่ไม่ได้มีอะไรเลยที่เขาพูดถึง ไม่ว่าจะสันติสุข ความรัก ความไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็อะไรต่อมิอะไรที่เขาคุยโวให้ชาวเมืองของเราเห็นว่าพวกเขาไม่ได้พลาดอะไรเลยสักอย่างเดียว โอ้ เข้าใจ เข้าใจล่ะ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะเลื่อนการตัดสินคดีออกไปก่อน จนกว่าจะได้พยานหลักฐานที่แน่ชัด มอบความยากลำบากให้พวกเขา ส่วนพวกเราก็กลับไปฉลองกันต่อได้ พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ ปล่อยผมนะ ตามมาสิเจ้าน้องสาว พวกเขาเป็นยังไงนะ โดนทั้งหิน ทุบตี เหยียดหยามสารพัด แล้วพวกเขาไม่ตอบโต้บ้างเหรอ ไม่เลย แต่พวกเขากลับพยายามยิ้มให้กับคนที่ทำร้ายเขา ไม่นะ เลวจริงๆ ทำไมพวกเขาถึงผิดธรรมชาติได้ขนาดนี้ ชั่วร้ายจริง ข้าว่ายิ่งกำจัดพวกเขาเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี มติเอกฉันท์ ๆ เอาผู้ต้องหาเข้ามา พยานหลักฐานไม่เป็นที่พอใจ พฤติกรรมของเราไม่ได้แสดงให้ท่าน อยู่ในระเบียบ ข้าขอตัดสินให้ประหารชีวิต อะไรนะ เริ่มที่เขา ทำแบบนั้นไม่ได้ เหรอ ข้าเพิ่งจะทำไป ไม่ เอาล่ะ ทุกคนกลับไปที่งานเลี้ยงได้ ศรัทธา ศรัทธา อย่าห่วงไปเลยน้องรัก นี่คือสิ่งที่ผู้ประกาศได้เตรียมตัวพวกเราไว้ วันนี้ฉันจะได้ยืนยันคำพยานของฉันด้วยเลือด ศรัทธา ไม่ อย่าร้องไห้น้องรัก ฉันได้ล่วงหน้าไปก่อน จงยืนหยัด แล้วเราจะได้พบกันอีก ไม่ เราจะได้พบกันอี ไม่ ก ศรัทธา ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ก็ถึงคิวของแก เอามันไป ศรัทธา ศรัทธา พ
โอ้พี่ชายที่รักศรัทธาขอเสริมกำลังให้กับผมและช่วยผม ช่วยผมได้โปรด ได้โปรด แย่ชะมัด งานเลี้ยงเริ่มแล้วแต่ข้าก็ต้องมาเฝ้าไอ้คนใกล้ตายนี่ นายพูดตรงกับใจฉันเลย ฉันคิดออกแล้ว นายกลับไปร่วมงานเลี้ยงสิ ฉันอยู่เฝ้าเอง ไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องพลาดงานเลี้ยงทั้ง2 คน นายไปก่อนแล้วค่อยกลับมาสลับเวรกัน มันจะดีเหรอ เอาหน้า ไม่มีใครรู้หรอก แค่นายไม่พูดแพร่งพรายออกไปเท่านั้น ไม่พูดจะโยแล้วเจอกัน ฮะ อย่า ไม่ได้โปรด คุณเป็นทหารในเมืองอีกคนนี่ ไม่ ผมไม่กลับไปหรอก ผมก็ไม่กลับไปเหมือนกัน อย่า ผมไม่ได้มาเพื่อจะจับคุณ ผมอยากจะไปกับคุณ ตอนที่ผมได้ยินเพื่อนของคุณพูด ศรัทธา นั่นล่ะ พอผมได้ยินสิ่งที่ศรัทธาพูด มันทำให้ผมได้คิด ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ คนอื่นก็รู้สึกเหมือนกัน และมีคนอื่นด้วย บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุที่เส้นทางต้องผ่านเมืองนี้ เพื่อช่วยคนเดินทางคนอื่นแบบคุณ ตอนนี้ผมละทิ้งทุกอย่าง ผมกลับไปไม่ได้อีกแล้ว ถ้างั้นเราก็ไปด้วยกันนะ แต่ผมยังไม่รู้จักชื่อของคุณเลยอะครับ ความหวัง ความหวัง งั้นคืนนี้เราก็พักกันก่อนอย่างที่ชื่อของคุณบอกนะ ความหวังผู้กล้าหาญพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปหาพระราชาของเรา ศรัทธาพี่ชายที่รัก ความตายของพี่ไม่ไร้ค่า ทางนี้เดินลำบากชะมัด แต่ดูสิ คงไม่มีอะไรมาขวางถ้าเราจะไปเดินถนนด้านนั้นนะ แต่ถ้ามันพาเราออกนอกเส้นทางล่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า ก็ดูสิ ทางมันขนานกันยาวจนสุดสายตาเลยอ่ะ เห็นไหม ฉันมั่นใจถ้าเราข้ามไปทางนั้น เราจะสามารถปีนข้ามกำแพง จะได้ตัดทางให้สั้นลงไง ตามมา ผมมองไม่เห็นถนนหนทางแล้ว ฉันว่าเราต้องรีบกลับไปทางเดิมนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะ โอ้ไม่นะ ไม่รู้สิความหวัง ฉันว่าเราต้องรีบกลับไปทางเก่าที่เรามา แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นจะไปทางไหน ดูนั่น ไปหลบฝนที่นั่นกันก่อนเถอะ เรารอที่นี่กันก่อนดีกว่า อีกไม่นานฝนคงจะหยุดอ่ะ
จับได้ตัวอะไรมา มันนานแค่ไหนแล้วที่ 6 วันแล้ว ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร เป็นความผิดของฉันเองอะ ผมคิดว่าเราคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งแล้วนะ แต่มันก็เป็นความผิดของฉันอยู่ดีอะ และผมก็เห็นด้วย คุณจะต้องพยายามเอามันออกไปจากหัวคุณให้ได้ พวกเราตายแน่ทั้งนายและฉัน อะไรนะ นายไม่เห็นกองกระดูกข้างล่างนั่นเหรอ ผมยังไม่อยากตายนะ พวกเราตายแน่ หวังว่าเขาคงจะไม่ลงมาอีกแล้วนะ โอ้ไม่ ฉันไม่คิดว่าฉันจะทนได้นานอีกสักเท่าไหร่หรอกนะ อะไรกัน ยังไม่ตายกันอีกเหรอ ฉันให้ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับแกแล้วนะมีดมองเชื่อแกจะเอาอะไรจากฉันอีกทำไมไม่ยอมจัดการตัวเองสักที และตอนนี้พวกแกก็ทำให้ฉันโมโหโทโสซะแล้วนะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่เขาเป็นลมเหรอ อีกแล้วเหรอนี่ โอ้แย่แล้ว ฉันน่าจะเชื่อแม่ ตอนที่เตือนไม่ให้ฉันแต่งงานกับแก คนสวยเลือกได้อย่างฉัน น่าจะเลือกคนที่เหมาะสมกว่านี้ แต่ไม่ ฉันดันเลือกคนหล่อ แล้วดูแกตอนนี้สิ อย่างกับคนแก่เลย แค่โมโหนิดเดียวก็เป็นลม สงสัยฉันคงจะต้องเอาล่ะ ทำไมเธอถึงไม่ฆ่าเราแล้วทำให้มันเสร็จๆไปซะเลยล่ะ เพราะว่าเธอทำไม่ได้นะสิ อะไรกันน่ะ นายไม่เห็นมือของเธอเหรอ แค่นิ้วเล็กๆของเธอก็บี้เราให้ตายได้แล้ว ก็นั่นแหละ พวกเขาทำไม่ได้ พวกเขาทำไม่ได้ ทำไมเราถึงเพิ่งจะเห็นเนี่ย ฉันไม่เข้าใจที่นายพูดเลยจริงๆนะ ดู บนโน้นใกล้ๆเพดาน คุณเห็นอะไร กระโหลกใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่า ไม่ใช่ที่อยู่ตรงกลางน่ะตราประจำตัว มันเป็นชื่อของอาณาจักรนี้ ปราสาทนี่ไง ความสิ้นหวัง ฮะ ปราสาทแห่งความสิ้นหวัง นั่นแหละคือสาเหตุที่เขาอยากให้เราฆ่าตัวเอง นั่นแหละคือเหตุผลที่เราออกไปไม่ได้ อะไรอ่ะ ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ ยักษ์นั้นบอกว่า เขาให้อุปกรณ์เราทุกอย่างให้เราใช้ไม่เห็นเหรอ พวกเขาฆ่าเราไม่ได้ ที่เขาทำได้ก็แค่เพียงสร้างสถานการณ์แย่ๆเพื่อให้เราทำร้ายตัวเอง ที่ผ่านมาทุกครั้งเวลาที่เจอปัญหาคุณก็จะเจอทางออกเสมอใช่ไหม มันจะต้องมีทางออกสิ ต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่มีหวัง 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 นั่นมันตัวฉันเองนี่
นั่นมันตัวฉันเองที่อยู่ในกรงขัง ตอนนี้ผมมืด8 ด้านละ อะไรตรงข้ามกับความสิ้นหวังงั้นเหรอ ไม่รู้สิ ความหวังไง นั่นอะไร ฮะ ทางออกไง เบาๆหน่อย อีกนิดเดียวแล้วก็ เราทำได้ ความหวัง ความหวัง เสียงอะไร โอ้ไอ้คนไร้ประโยชน์ ใจเย็น ใจเย็น อย่าทำให้เขาตกใจ ลูกหมีน้อยลูกหมีแสนน่ารัก พวกนักโทษมันหนีไปแล้ว เร็ว จับพวกมันให้ได้นะจ๊ะที่รัก ไม่งั้นฉันหักคอแกแน่ กลับมาเดี๋ยวนี้ อย่า ดีมากจ้าที่รัก ทำได้ดีมากๆ ดีจริงๆ จริงๆนะ ไอ้คนไร้ประโยชน์ โอ้แย่แล้ว เร็วเข้า จับมันให้ได้ ไอ้ยักษ์โง่เอ้ย ทางนี้ ทางนี้ ฉันน่าจะฟังที่แม่เตือนฉันนะ เฮ้ย ไม่สิ ฉันน่าจะเลือกยักษ์ที่เหมาะสมกับฉัน ฉันดันมันเลือกไอ้ยักษ์รอไปดันโง่ ตัวก็แม่น แล้วดูสิ ฉันต้องลงไปอุ้มแกขึ้นจากพื้นทั้งที่ใส่ชุดนอนอยู่หรือไงฮะ ไอ้คนไร้ประโยชน์ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ คุณนึกภาพออกไหมว่าเจ้ายักษ์นั่นจะโดนเมียเขาเล่นงานยังไง เขาคงสิ้นหวังจริงๆนั่นแหละนะ สมชื่อเขานั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ดูเหมือนทางมันจะหายไปนะ แต่เธอยังคงมีคนนำทาง ยินดีต้อนรับสู่ยอดเขาแห่งความยินดีของพระราชา ชิมรสชาติของสิ่งที่กำลังจะตามมา ขอบคุณครับ คนเลี้ยงแกะผู้ใจดี ผมชื่อ คริสเตียน และเธอก็คือความหวัง ทุกคนรู้จักพวกเธอและรักเธอ บอกผมหน่อยได้ไหม เรารู้จักคุณไหม เพียงบางส่วน พวกเธอต้องยินดีมากแน่ๆ ถ้าได้รู้ว่าตอนนี้พวกเธออยู่ใกล้เมืองที่พวกเธอตั้งใจแสวงหาอยู่ และที่พวกเธอได้ฝ่าฟันความยากลำบากมากมาย ใช่ นั่นเป็นข่าวดีจริงๆครับ แล้วเส้นทางข้างหน้า มันอันตรายมากไหมครับ ขอให้พวกเธอจำคำแนะนำนี้ไว้ให้ดีก็พอ พวกเธอไม่ได้เดินทางตามลำพัง แต่พระราชาทรงนำทางพวกเธอเหมือนคนเลี้ยงแกะนำฝูงแกะของเขา เขาจะไปก่อนเสมอ แม้ว่าแกะออกไปนอกสายตา ฉันจะให้แผนที่สำหรับการเดินทางที่เหลือของพวกเธอ จงระวังพวกประจบสพอย่านอนในดินแดนแห่งความลุ่มหลง จงให้แสงสว่างของเมืองอยู่ตรงหน้าเธอเสมอ เราจะทำตามที่คุณบอกครับพลเลี้ยงแกะผู้ใจดี
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่านี่ใช่ทางที่จะนำเราไปเขาไปไหนแล้ว เขาพูดถึงแผนที่ เขาเอาให้คุณหรือเปล่า ฉันว่าก็จะถามเหมือนกันน่ะว่ามันจะดีมากเลยถ้ามีมันตอนนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าเราจะไปทางไหนดี ว้าว มันช่างยอดเยี่ยมจริง ฉันกล้าพูดเลยว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะมีผู้แสวงหาเดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ ฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เจอพวกคุณ ผมชื่อคริสเตียนและนี่เพื่อนที่แสนดีของผมความหวัง ช่างเป็นชื่อที่ดีจริงๆมันสะท้อนให้เห็นคุณลักษณะที่ดีของพวกคุณ ฉันมั่นใจ พวกคุณกำลังเดินทางไปเมืองเจอจรัสอยู่ใช่ไหม ใช่แล้วครับ อย่างนั้นเรามาเดินไปด้วยกัน แต่แสงสว่างของเมืองมาจากทางนั้นนี่ครับ อ๋อ มันก็แค่ดูเหมือน มาทางนี้ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเป็นยอดนักวิเคราะห์คนจากบุคลิกนะ รู้ไหม ฉันยอมร่วมเดินทางเฉพาะกับคนที่มีความทุ่มเทมากๆ พอๆกับฉันเท่านั้น จริงๆ พวกเราก็แค่พยายามรักษาความเชื่อ ถึงแม้ว่าจะพลาดพลั้งไปบ้าง ต้องคริสเตียนสิ เขาเหนือกว่าผมเยอะเลย ทั้งทางด้านคุณธรรมและความกล้าหาญ แล้วเขาก็เริ่มเดินทางก่อนผมซะอีก ผมชื่นชมในตัวเขาจริงๆ ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกแบบนั้นด้วยจริง โอ้ไม่เอาหน้า ผมไม่ได้มีคุณธรรมอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ๆถ่อมตัวเกินไปแล้ว มาเล่าเรื่องการเดินทางที่กล้าหาญของเธอให้ฉันหน่อย เอาแบบละเอียดเลยนะ แล้วฉันจะถือว่าฉันติดหนี้เธอตลอดไป ไม่รู้สิครับ คือมันเยอะมากเลยครับ ช่างถ่อมตัวจริง เขารอดมาจากบึงแห่งความสลดใจด้วยนะ ๆ โครนที่น่ารังเกียจ แล้วก็หุบเหวแห่งความอับอาย แล้วก็หุบเหวแห่งความอับอาย เราก็หนีจากปราสาทแห่งความสิ้นหวังมาด้วยกัน ซึ่งมีน้อยคนที่รอดมาได้นะครับ ถ้าดูจากกระดูกที่เกลื่อนกลาดอยู่ที่นั่นนะ ฉันขอคารวะแทบเท้า แล้วผมก็สู้กับอโพเลียนด้วยนะคุณรู้ไหม เธอเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงเลย เป็นพวกโง่ที่หลอกง่ายจริงๆ แกแปลกใจเหรอพวกแกคิดว่าเราจะปล่อยแกไปง่ายๆงั้นเหร ปล่อยพวกเราลงไปนะ ตะข่ายนี่มันถักทอมาจากคำโอ้อวดของพวกเจ้าเอง ดูจากมันแล้วฉันกลัวว่าพวกเจ้าคงถูกความเย่อหยิ่งของเจ้าเองรั้งไม่ให้ถึงจุดหมายได้ ปล่อยพวกเรา ช่างน่าสงสารจริง เจ้าคงไม่ได้กลับไปหาเมียของเจ้าต้องเรียกว่าแม่ไม้ถึงจะถูก ไม่ พวกประจบสพ อะไรนะ เขาคือผู้ประจบสพ แล้วเราก็ติดกับเขาเข้าเต็มๆเลย โธ่เมื่อไหร่ฉันจะฉลาดขึ้นสักทีนะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคริสเตียน แต่ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นี่ หยุด ขอร้อง อย่าเพิ่งหมดหวังสิ ลองคิดดูดีๆสิ ว่าคนเลี้ยงแกะพูดอะไรอีก ระวังพวกประจบสอพลอ ก่อนหน้านั้น เธอไม่ได้เดินทางตามลำพัง ตอนนี้พวกเธอก็ไม่ได้อยู่ตามลำพัง มันเจ็บมาก บางครั้งในความหวัง การช่วยเหลืออาจจะหมายถึงบาดแผล พวกเธอไม่ได้เจอคนเลี้ยงแกะที่ยอดเขาแห่งความยินดีหรอ เราเจอ แล้วเขาไม่ได้ให้แผนที่กับพวกเธอหรอ เขาให้แต่คำแนะนำ และคำเตือน แต่แผนที่เขาไม่ได้เอาให้พวกเรา คำแนะนำของพระราชาคือแผนที่คริสเตียน มันบอกอย่างชัดเจนแล้วนี่ว่าให้ไปทางไหน และทางไหนที่ไม่ควรไป ใช่ครับ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว จงระวังให้ดี เพราะพวกเธอใกล้จะถึงจุดหมายของเธอแล้วใกล้มากๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปถึงที่นั่น เมื่อเธอยืนอยู่ที่ขอบของเงามืดเงาสุดท้าย ข้ามเขตแดนที่มันร้ายสิ้นพลังอำนาจ ที่นั่นสิ่งเก่าๆจะถูกทิ้งชั่วนิรันดร์และสิ่งใหม่จะเริ่มต้นขึ้น อย่ากลัวที่จะก้าวข้ามมัน เพราะเมืองแห่งนิรันดร์รออยู่ตรงหน้า เธอจะพบว่าแต่ละก้าวของเธอจะลึกลงหรือตื้นขึ้นตามความเชื่อของเธอที่มีต่อความดีเลิศของพระราชา คุณจะไปไหนอะ
นายไม่เห็นเมืองที่อยู่ตรงหน้านั่นเหรอ ฉันกำลังหาทางข้าม คริสเตียน คริสเตียน ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ มันดูเหมือนจะไม่มีทางให้เราข้ามไปได้เลยอ่ะ ไม่มีทางอ้อมไปด้านข้าง ไม่มีทางปีนข้าม มีแต่ต้องเดินผ่านมันไป นายหมายความว่ายังไงอ่ะ มันไม่มีทางที่เราจะ คุณไม่เห็นเลยว่านี่มันคืออะไร นี่คือเงามืดเงาสุดท้าย นี่คือเขตแดนที่พวกมารร้าย มันสิ้นพลังอำนาจ ความตาย ความตายเหรอ ที่ซึ่งสิ่งเก่าๆจะถูกทิ้งชั่วนิรันดร์และสิ่งใหม่ๆจะเริ่มต้นขึ้น เราไปต่อได้นะ แต่เราจะกลับมาอีกไม่ได้แล้วนะ ผมจะไป ความหวัง ผมจะไปคริสเตียน แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ ต้องไปสิเรามาไกลขนาดนี้แล้ว ฉันมาเตรียมทางเพื่อคนอื่นนะความหวัง เพื่อนำทางภรรยาฉัน ครอบครัวฉัน เพื่อช่วยพวกเขา และนั่นคือสิ่งที่เธอไม่สามารถทำได้ เพราะทางเพื่อคนอื่นถูกเตรียมพร้อมไว้แล้ว โดยพระองค์ผู้ทรงเตรียมทางนั้นไว้ให้เธอ หน้าที่ของเธอคือเดินตาม และเชื่อฉัน เธอเป็นคนที่ทุกคนพูดถึงมากในเมืองที่เธอจากมา คนอื่นๆจะตามมา รวมทั้งภรรยาและลูกๆของผมด้วยใช่ไหมครับ คำถามนั้นคริสเตียนมีแต่พวกเขาเท่านั้นที่จะตอบได้ และถ้าพวกเขามา เธอจะพาเขามาถึงแค่นี้เท่านั้น หรือว่าจะพาเขาไปสู่สิ่งใหม่และชีวิตนิรันดร์ซึ่งจะไม่มีมารร้ายชั่วนิรันดร์ ผมจะไป ผมต้องไป ความหวัง ตลอดการเดินทาง คุณบอกผมว่าเส้นทางของพระราชาไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง พระสัญญาของพระองค์เป็นจริง ผมรู้ว่าพระองค์จะไม่ทำให้ผมผิดหวังในตอนนี้แน่นอน ลาก่อนพี่ชายที่รัก ความหวัง ผมไปแล้ว ไปที่เมืองเจอจรัสไปที่พระราชาสัญญาไว้ ไปยังที่เธอสองคนพยายามแสวงหาอย่างสุดใจ เอาละ ผมกลัว ไม่ผิดหรอกที่เธอจะกลัว เธอได้วางใจในพระราชาโดยชีวิตของเธอนะคริสเตียน และผมเพื่อนที่รัก ผมจะวางใจในพระองค์ด้วย แกได้เจอข้าอีกแน่คริสเตียน เมื่อคืนโถมทับแก เมื่อความตายที่หนาวเหน็บรัดรอบวิญญาณที่แตกสลายของแก เมื่อนั้นข้าจะอยู่ที่นั่นแน่ เธอจะพบว่าแต่ละก้าวของเธอจะลึกลงหรือตื้นขึ้นตามความเชื่อของเธอที่มีต่อความดีเลิศของพระราชา ช่วยด้วย ฉันเลือดไหลนี่ เ
คุณคือคนเลี้ยงแกะนี่ ใช่ฉันเอง ฉันคือผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผมเห็นเลือดนี่ ผมเลือดไหล นั่นไม่ใช่เลือดของเธอคริสเตียนแต่ของฉัน และเธอก็ไม่ต้องห่วงเรื่องบาดแผลอีกต่อไป เพราะเธอได้มาถึงที่ซึ่งสิ่งเก่าๆได้สูญสลายไป และชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น ยินดีต้อนรับคริสเตียนยินดีต้อนรับสู่เมืองเจอจรัสยินดีต้อนรับน้องชาย คริสเตียน ยินดีต้อนรั คริ บ สเตียน พี่ชายที่รัก ความหวังศรัทธา โอ้เพื่อนของฉัน พี่น้องของฉัน ถ้าครอบครัวของฉันได้มาเห็น พวกเขาจะต้องมาแน่ พวกเขาจะต้องตามมาแน่ พวกเขาจะมา พวกเขาจะมา This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. ผมรู้ว่านี่คงจะทำให้คุณเสียใจมากเหมือนกับผม แต่ผมต้องไป เพราะว่าผมไม่สงสัยแล้วว่าหนังสือนั้นจะบอกความจริงหรือไม่ ผมเชื่อในคำสัญญาที่ผมได้อ่าน และผมก็จะเก็บมันไว้ในใจผมตลอดไป ตาไม่สามารถมองเห็น หูไม่สามารถได้ยิน และไม่มีใครสามารถจินตนาการถึงสิ่งดีเลิศที่พระราชาทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ที่แสวงหาพระองค์ คริสเตียนยังมีชีวิตอยู่ เด็กๆ เด็กๆตื่นเร็วพ่อของพวกเธอยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story.
presence, my light. Be thou my wisdom, and thou my true word. I ever with thee, and thou with me, Lord. Thou my great Father, I thy true Son. Thou in me dwelling, and I with thee one. High King of heaven, my victory won. May I reach heaven's joys, oh bright heaven's sun. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision, oh ruler of all. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision, oh ruler of all. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. It